ขอเสียงคนรักเมนูไข่หน่อยวันนี้เราเตรียมเมนูไข่ดั้งเดิมของสเปน3แบบมาให้คุณเมนูไข่เหล่านี้จะทานร้อนๆหรือเย็นก็ได้จะเป็นอาหารว่างจานหลักหรือเป็นทาพาสเวลาไปปิกนิกก็ได้สตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำไข่เจียวสเปนกับแฮมและชีสมันฝรั่งสไลด์และเห็ดกระเทียมทีละขั้นตอนเลย
เป็นเมนูอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสลองทำเมนูไข่ง่ายๆอย่างไข่สแครมเบิลกับมายองเนสเครปไข่ม้วนเกี๊ยวไข่และไข่ม้วนแฮมดูสิคะเมนูเหล่านี้ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองสตูดิโออาหารจะสอนคุณทำเมนูเหล่านี้ทีละขั้นตอนให้คุณได้อิ่มท้องกับมื้อเช้าที่มีโปรตีนสูง4แบบแล้วจะรออะไรล่ะคะไปเริ่มกันเลย